ทั้งหมดก็ถูกทำลายลงก็เพราะรู้จักมันนะความปรุงแต่งในจิตก็ไม่มีเพราะรู้ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นภายในนามธรรมนี้ล้วนเป็นการปรุงแต่งของจิตนะเป็นอากัปกิริยาอันเกิดจากจิตนะไม่ใช่ไปหาจิตนะเป็นจุดหนึ่งในจิตในลักษณะอย่างนั้นนะมันสวนทางกันเลยนะเห็นไหมมันคนละอย่างกันเลยนะคนละอย่างเลยเชื่อผมเถอะผมหาหมดแล้วนะผมหาเข้าไปถึงนะจนความสงบที่เขาเรียกว่าสงบจิตรวมใหญ่อะหรือว่าใครสมาธิก็อัปปนาสมาธิเลยล่ะนะผมหาเข้าไปจนหมดสิ้นแล้วในนั้นนะมันเป็นเพียงภาวะหนึ่งของจิตหรือเรียกว่ากิริยาของจิตเป็นลักษณะหนึ่งของจิตเหมือนชี้ลงตรงไหนมันก็คือมะม่วงอ่ะนะนี่คือความเป็นจริงนะถ้าเราไม่รู้จักมันจริงๆนี่นะโอ้ยมันต้องถอยออกมาดูผมมาท่านนึกบอกว่าจิตนี่เหมือนความว่างไม่ใช่ลักษณะมันว่างนะมันเหมือนความว่างนะทีนี้เหมือนความว่างทุกสรรพสิ่งเกิดในความว่างและดับในความว่างหมายถึงว่าทุกอย่างเกิดในจิตและดับในจิตเนี่ยนี่แยกออกไปอีกขั้นหนึ่งนะทีนี้เหมือนกระดาษอะจะเขียนอะไรลงไปจะไปเขียนแตะแต้มอะไรลงในกระดาษมันก็คือกระดาษเกิดในกระดาษลบก็ลบในกระดาษนั่นแหละเขียนในกระดาษแล้วก็ลบในกระดาษเนี่ยไม่ได้หมายเอาสิ่งที่เขียนอยู่ในกระดาษนั้นเป็นจิตไม่ได้หมายเอาตัวนั้นเนี่ยไม่ได้หมายเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เกิดในความว่างเป็นจิตแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดในความว่างเห็นไหมความสงบก็เป็นอาการของจิตเป็นสิ่งที่เกิดในจิตความไม่สงบก็ไม่ต่างกันนะท่านเห็นหรือเปล่าก็จะตามหาอะไรล่ะทีนี้เนี่ยท่านจะพูดถึงว่าเกิดในจิตและดับในจิตมันต้องถอยออกมาดูคำว่าถอยนี่ก็เป็นเพียงแค่ลักษณะนะลักษณะในการสังเกตลักษณะหนึ่งเท่านั้นเองที่ถอยออกมาดูนะแม้แต่ตัวที่มันถอยเองเนี่ยก็เป็นอาการในจิตเนี่ยเป็นลักษณะของนามธรรมเช่นกันอย่างที่หลวงปู่ดูลท่านบอกว่าแม้แต่จิตที่เรียกว่าจิตเองก็ไม่ใช่จิตท่านว่า ที่ผมเปิดเมื่อกี้นี่เห็นไหมเนี่ยสิ่งที่สำคัญว่าเป็นจิตก็ไม่ใช่จิตนะเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเหมือนความรู้ทั้งหมดก็เป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันลึกซึ้งนะภาษาหลวงปู่ดุลลึกซึ้งมากความสงบนี่มีสองลักษณะสงบลักษณะหนึ่งเรียกว่าสงบในสมาธิอีกความสงบหนึ่งเรียกว่า
สงบนะในวิปัสสนาไอ้ปัญหาเนี่ยไอ้สงบในสมาธินี่ได้ยินได้ฟังมาเยอะอยู่แต่สงบด้วยวิปัสสนานี่สงบยังไงสงบในสมาธินะคือสงบทั้งที่ตาเห็นหูได้ยินสงบในวิปัสสนาคือสงบด้วยตาเห็นหูได้ยินสงบที่สัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี่เรียกว่าสงบในวิปัสสนาส่วนสงบในสมาธิสิ่งที่ได้ยินต้องไม่ได้ยินสิ่งที่เห็นต้องไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้ยินมันต่างกันตรงนี้อย่างผู้ทำสมาธิเก่งๆเนี่ยจะเข้าใจลักษณะอาการของความสงบนี้ดีเมื่อไม่มีสิ่งใดย่อมสงบจากสิ่งนั้นความสงบชนิดนี้จะนำไปสู่ความรู้ที่ไม่มีเหตุเหตุนี้ไม่มีผลนี้จึงไม่มีเมื่อความคิดระงับลงเขาจึงเป็นอิสระจากความคิดปัญญาก็จะเกิดขึ้นณตรงนี้นำไปสู่ความรู้แจ้งเช่นกันแต่เป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากน้อยคนจะทำได้ส่วนใหญ่มักจะหลงความสงบส่วนสงบโดยวิปัสสนาเนี่ยคือการสงบทั้งที่หูได้ยินนะมันจะเกิดจากการเทียบเคียงจะเกิดจากการเรียนรู้และเทียบเคียงประสบการณ์เป็นการสังเกตนะยกตัวอย่างเช่นว่าเราสงบเราอยู่บ้านเนี่ยเราได้ยินเพลงเราไม่วุ่นวายเรารู้สึกพอใจแต่พอเรามาวัดนะเราได้ยินเสียงเพลงเรากลับรู้สึกรำคาญทั้งที่เป็นเพลงเดียวกันเราจะเห็นว่าหูได้ยินเหมือนกันแต่ทำไมความรู้สึกถึงต่างกันก็จะเริ่มการเทียบเคียงทำไมเราได้ยินเพลงเดียวกันแต่ทำไมความรู้สึกเราถึงต่างกันก็จะเริ่มเห็นว่าที่เราอยู่บ้านเราพร้อมที่จะฟังมันและยอมรับที่จะฟังมันนะแต่มาอยู่วัดเรามีความปรารถนาสิ่งอื่นคือเราปรารถนาความสงบเราคิดว่าในความปรารถนาความสงบคือเข้าใจว่าต้องเงียบต้องไม่ได้ยินนะพอได้ยินปุ๊บเป็นไงไม่สงบเสียงเพลงทั้งที่เป็นเพลงเดียวกันที่เราได้ยินอยู่ที่วัดกับอยู่ที่บ้านจึงให้ความรู้สึกต่างกันคนที่เข้ามาเห็นจุดนี้ว่าอ๋อเพราะเหตุอย่างนี้นี่เองจึงทำให้เราวุ่นวายกับเสียงเพลงเพราะใจมันมีความปรารถนาเช่นนี้ตอนอยู่บ้านใจมันก็มีความปรารถนาอีกแบบหนึ่งมาอยู่วัดใจก็มีความปรารถนาอีกแบบหนึ่งจึงเห็นว่าอ๋อเมื่อเรายอมรับกับสิ่งใดได้สิ่งนั้นไม่วุ่นวายทีนี้ได้ยินได้ฟังอยู่ก็สงบเคยเห็นแบบนี้ไหมมีใครมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับตัวผมเองเนี่ยโอ้มันขึ้นหลับเร็วแต่ว่าเน้นไหมโกนพร้อมมาเนี่ยฮึบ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 ป้ารับลึกความหมดเนี่ยหมูกูจูเลยมาเนี่ยนอนเนียนนอนเนียน
มันทอทหารเหรอทอทหารอดทนนะอืมทรมานลูกเขาแท้เนาะนะตื่นมันจะติดเป็นนิสัยตื่นเน้นทงเทงทงเทงตื่นไม่ได้มานอนปลุกนั่งดีๆนั่งหลังตรงๆบอกหัวโตยืนอกขึ้นหนักหัวมันใหญ่นะนั่งตรงๆลืมตาขึ้นลืมตาห้ามหลับตาลืมบาดนี้ผู้ใดหมูบลงได้คู่บาดตนบักกอกลงหัวมันเลยได้สับให้ดังป๊อกเลยนะใครมันหลับอีกหลับพ่อโกนพ่อมันนี่ฮะถ้ามันเคยหลับมันจะหลับเสมอนะถ้ามันนั่งเงี้ยแล้วเคยหลับมันก็จะชินกับหลับอย่างเดียวเป็นความเคยชินไปมันจะรู้เลยว่าธรรมชาติของจิตเนี่ยมันจะรู้เลยว่ามันนั่งตรงนี้มันต้องหลับนะได้ไหมผู้ใดหลับนี่โดนไม้เรียวนะได้ยินไหมทองเทงได้ยินไหมโดนไม้เรียวนะตีจริงนะอยากให้ครูบาต้นตีเลยเหมือนเรานั่งอยู่บนมอไซค์อ่ะต่อให้มันหลับมันก็ไม่หลับนะบนมอไซค์เพราะมันรู้ว่ามันอยู่บนมอไซค์มันเหมือนอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องนอนนี่มันหลับได้เต็มที่เลยเพราะมันรู้ว่ามันปลอดภัยใครหลับมันโดนไม่เลียวแน่เนี่ยน้อยตือประกอบก็เลยรับแรกติดนิสัยลงมาปุ๊บก็หลับปั๊บกลางคืนไปทำอะไรไม่หลับไม่นอนมันพากันเล่นอะไรกันเอาน้ำลายยืดเอาทงเท่งเอานะทรมานลูกเขาแต่เนาะนะถึงไหนล่ะเมื่อกี้ฮะเห็ดหนามันสดชื่นเลยแม่มันเห็ดปากเซเวอยู่บัดนี้แบบมันเล่นเกมอ่ะนะมันคือบ่อยากนอนวะความง่วงเหงาหาวนอนหนีหายเป็นปิดทิ้งถ้าได้เล่นเกมเนี่ยนะดึกแค่ไหนก็ง่วงแค่ไหนก็ตาแข็งนึกว่าหอดใส่เหลืองมาเรื่องของการได้ยินประสบการณ์เนี่ยพูดจากประสบการณ์อย่างไปวัดเนี่ยเราได้ยินเสียงเพลงเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแต่แต่อยู่บ้านพอใจเห็นไหมอยู่บ้านพอใจแต่อยู่วัดไม่พอใจใต้ความไม่พอใจนั้นมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็เรียกว่ามีเงื่อนอยู่ในนั้นใต้ความไม่พอใจในเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดความไม่พอใจขึ้นนะให้รู้เลยว่าเพราะมันไม่ได้ดังใจไม่เป็นไปตามที่มันปรารถนานะ
ทีนี้ก็ต้องค้นหาว่าเราปรารถนาอะไรเห็นไหมเราไปวัดก็ปรารถนาความสงบถูกไหมนะแต่เราไม่รู้จักความสงบเข้าใจว่าต้องเงียบถึงจะสงบต้องเงียบพอได้ยินเสียงก็เลยเป็นความวุ่นวายเคยรู้สึกแบบนี้ไหมนั่นแหละทุกคนผมว่านักปฏิบัติภาวนาย่อมผ่านจุดนี้มาเพราะมันคือประสบการณ์หนึ่งของจิตในลักษณะอย่างนี้เราจะรำคาญเสียงที่มากระทบในความรำคาญนั้นคือมันมีสิ่งที่มันปรารถนาอยู่คือความเงียบและมันหมายมั่นว่าความเงียบคือความสงบต้องไม่ได้ยินจึงเรียกว่าสงบจริงๆก็ไม่ใช่คำว่าสงบที่ผมค้นหาทั้งหมดเลยคำว่าสงบเนี่ยที่ผมค้นหาตามหาสรุปรวมลงที่ว่าสงบจากตัณหาในใจมันต้องสงบจากความอยากของใจเหมือนเรานั่งสมาธิเนี่ยทำไมเราถึงไม่สงบรู้ไหมเพราะเราอยากได้ความสงบมันมีความอยากเป็นตัวนำพามันจึงไม่สงบเพราะมันไม่ได้สงบจากความอยากยิ่งคนอยากได้ยิ่งไม่ได้สังเกตดูสิคนที่เคยทำความสงบเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรทำไปอย่างนั้นแหละทำไปโดยไม่ได้หวังอะไรเลยเนี่ยพอมันได้ปุ๊บก็อยากได้อีกก็เลยไม่ได้อีกเนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วคำว่าสงบคือต้องสงบจากความอยากนะมันมีความคาดคะเนหรือปรุงแต่งมันมีเป้าหมายของมันไว้แล้วแต่เป้าหมายเรามันผิดตั้งแต่ต้นไงมันมีความเข้าใจของมันอยู่ในนั้นเราจึงพยายามทำตามความเข้าใจของตนเองว่าความเงียบความสงัดความวิเวกภายนอกจะนำไปสู่ความสงบเป็นความสงบเนี่ยนะพอนั่งลงไปปุ๊บนี่จะมีเสียงเข้ามาปุ๊บเอาวุ่นวายเนาะความคิดเกิดขึ้นนี่วุ่นวายเนาะจึงพยายามหยุดความคิดนั้นพยายามหยุดความคิดกับเรียนรู้ความคิดต่างกันคนที่พยายามหยุดความคิดเมื่อมันคิดจะวุ่นวายเพราะในใจลึกๆไม่อยากให้มันคิดซึ่งต่างจากคนที่พร้อมจะเรียนรู้ความคิดเอาคิดมาไหนดูสิความคิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมีความคิดไหนที่มันตั้งอยู่ได้นานคิดมาเลยเชิญมันคิดมาอย่างเงี้ยเมื่อมันเกิดความรู้ชนิดนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งหรือเรียกว่าสติเป็นตัวเฝ้าดูความคิดนะความคิดเป็นประหนึ่งละครเรื่องหนึ่งที่ฉายให้เราดูเราจะไม่ได้วุ่นวายกับมันเลยนะเราจะเห็นเลยว่าอ้าวมันคิดอยู่ทำไมเราไม่วุ่นวายก็เพราะอะไรเพราะเราพร้อมยอมรับในสิ่งที่มันคิดได้เราเฝ้าดูมันโดยไม่มีความไปแทรกแซงนะเราไม่ไปแทรกแซงความคิดนะครับแต่เราเฝ้าดูความคิดถ้าจะเห็นเลยว่า
เมื่อตัณหาในใจไม่ทำงานนะถ้าจะเห็นว่ามันไว้วุ่นวายเลยคิดอยู่ก็ไม่วุ่นวายนี่เรียกว่าสงบทั้งที่มีอยู่เพราะมันสงบจากตัณหาแต่เรามันวุ่นวายกับความคิดจึงพยายามหยุดความคิดจริงๆแล้วถ้าเราเฝ้าดูความคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะด้วยสติที่เฝ้าดูความคิดอยู่ความคิดมันก็หมดเป็นนะครับมันหมดเป็นเหมือนหนังเรื่องน่ะมันจบเป็นดูหนังมันก็จบเป็นเราเฝ้าดูนะเราไม่ได้เพลินกับความคิดเป็นผู้เฝ้าดูความคิดมันหมดเป็นเมื่อจิตมันเห็นความคิดเป็นอย่างนั้นมันจะเกิดความเบื่อหน่ายคำว่าเบื่อหน่ายไม่ได้รำคาญนะครับไม่ใช่ความรำคาญความเบื่อหน่ายนี่ไม่ใช่ความรำคาญนะแต่เป็นความเห็นที่ว่าจะดูกี่เรื่องกี่ราวของความคิดมันก็เป็นอยู่แค่นี้แหละนะมันรู้แจ้งในความคิดว่ามันเกิดเรื่องใดเกิดขึ้นเรื่องนั้นก็ดับลงไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบวกหรือฝ่ายลบไม่ว่าจะเป็นคิดดีหรือคิดไม่ดีนะเรื่องราวมันเกิดจากความคิดนั้นเป็นเพียงแค่สัญญาเป็นสัญญานะสัญญาเหล่านั้นเกิดสัญญาเหล่านั้นดับนะสังเกตเห็นว่ามันคิดไม่เกินสิ่งที่มันรู้เลยนะมันคิดได้ไม่เกินสิ่งที่มันรู้สิ่งที่มันเห็นนะนี่แหละมันคิดมั่วมันก็รู้ว่ามันคิดมั่วมันคิดไปเรื่องใดมันก็รู้ว่ามันคิดไปเรื่องนั้นเห็นความคิดเป็นความคิดอยู่อย่างนี้จิตจะเกิดความเบื่อหน่ายพอมันเกิดความเบื่อหน่ายคือมันรู้แจ้งในความคิดมันจะไม่คิดมันจะกลับมาสู่การเรียนรู้ในฐานตัวใหม่มันจะวนอยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละมันจะวนอยู่นี่มันจะกลับมาเรียนรู้สิ่งใหม่มาเรียนรู้ความรู้สึกทีนี้เวทนาบ้างเรียนรู้ลมหายใจบ้างมันจะเรียนรู้อยู่ในสติปัฏฐานสี่พอมันเรียนรู้อยู่ในสติปัฏฐานสี่จนมันเกิดความรู้เขาเรียกว่าความรู้ชัดรู้แจ้งว่าทุกสรรพสิ่งเกิดสรรพสิ่งดับอะไรเกิดอะไรดับหมดเลยมันรู้ตรงไหนมันดับลงตรงนั้นนะการเรียนรู้นี้ทั้งหมดนี้จะหยุดมันจะหยุดไปเรียนรู้ในสติปัฏฐานสี่ทั้งหมดจิตจะรวมมาเป็นหนึ่งนะรวมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวคือไม่ได้ไปเรียนรู้สิ่งใดอีกแล้วนะมันรู้เด่นอยู่จึงเกิดคำว่าความสงบขึ้นเนี่ยเป็นสงบเรียกว่าจิตรวมใหญ่นะเข้ามาสู่ความสงบนะเห็นไหมว่าเรียนรู้สงบทั้งที่มีอยู่นะแล้วก็มาเรียนรู้สงบทั้งที่สิ่งเหล่านี้ไม่มีอยู่มันจะเกิดความรู้ทั้งสองฝั่งนะยังไงก็ตามจะไหลมารวมลงที่จิตรวมใหญ่เมื่อจิตรวมใหญ่หรือเรียกว่าเข้าไปถึงคำว่าอัปปนาสมาธิตัวนี้แหละตัวที่เป็นตัวที่ชำระล้างกิเลสได้ดีที่สุดเมื่อจิตถอนออกจากความสงบที่เรียกว่าจิตรวมใหญ่นั้นนะกิเลสจะเบาบางลงนะกิเลสจะเบาบางลงความคิดนึกปรุงแต่งจะน้อยลงบางคนเนี่ยเข้าไปถึงจุดนี้เพียงแค่ครั้งเดียวนะก็ถึงกับหมดซึ่งอาสวะกิเลสไปเลยจิตพลิกไปเลยบางคนอาจจะหลายรอบนะอันนี้พูดถึงจิตตั้งแต่จิตพระอนาคามีขึ้นไปลักษณะอย่างนี้
นะจะเข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์นี่คือการเรียนรู้ภาวะแห่งจิตนะท่านจงจำไว้ว่าเรานี่คือนักปฏิบัติจิตนะนักปฏิบัติภาวนาคือนักปฏิบัติจิตนะเจตนาท่านต้องค้นลงในจิตนะเป้าหมายคือต้องค้นลงในจิตใจไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อรักษาโรคไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อมาสภาวะนั้นสภาวะนี้เกิดแต่อาศัยสภาวะเพื่อเห็นจิตนะคือพูดง่ายๆคือเรื่องกายนี่ไม่ได้พูดเลยเรื่องของร่างกายเนี่ยนะ เป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆนะนักภาวนามันต้องพูดถึงใจพูดถึงจิตเรื่องของกายนี่แทบไม่พูดถึงท่านจะร้อนท่านจะตึงนั่นตึงนี่นะเป็นเพียงภาวะของกายไม่เกินตายครับนะสิ่งที่ท่านตึงสิ่งที่ท่านร้อนสิ่งที่ท่านเย็นปวดนั่นปวดนี่นะจะชี้ลงไปที่ตัณหาทั้งหมดท่านรู้ไหมว่าคำว่าช่างมันเถอะเกิดขึ้นเพราะอะไรช่างมันเถอะเกิดขึ้นเพราะอะไรท่านรู้ไหมครับคำนี้เกิดขึ้นเพราะเราทุกข์เรามีความทุกข์เกิดขึ้นเราจึงใช้คำว่าช่างมันเถอะระหว่างความเป็นปกติมันไม่เคยช่างมันเถอะนะครับเหมือนคำว่าทุกข์เป็นธรรมชาติเมื่อมาเกิดความเข้าใจนี้ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะท่านทุกข์ท่านจึงว่าโอ้มันเป็นธรรมชาติแต่ความเป็นจริงมันทุกข์นะครับแต่ท่านพยายามเอาความเข้าใจตรงนี้มาเปลี่ยนอารมณ์เท่านั้นเองบางคนเนี่ยมันเคยสำคัญว่าตัวเองเนี่ยบรรลุธรรมหรือเข้าใจธรรมะพอเกิดความทุกข์ขึ้นมาก็บอกว่านี่เป็นธรรมชาติเป็นความคิดเป็นความรู้แบบนี้ขึ้นมานะแต่เราไม่เคยสังเกตเลยว่าเวลาความเป็นปกติของชีวิตที่มันปราศจากทุกข์ไม่มีอะไรเลยมันไม่เคยนึกถึงเรื่องพวกนี้แต่ที่มันถึงว่านี่เป็นธรรมชาติจริงๆมันทุกข์นะครับมันถึงนึกอย่างนี้นะเหมือนช่างมันเถอะนะชีวิตเป็นปกติมันไม่เคยช่างมันเถอะเลยแต่พอมันมีทุกข์ปุ๊บช่างมันเถอะนี่เรียกว่าคิดแก้คิดเอาความคิดมาเปลี่ยนอารมณ์เอาความเห็นมาแก้ความเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ความนึกคิดหรือความเข้าใจแบบนี้คือความทุกข์จริงไหมผมพูดถูกไหมมีใครเคยช่างมันเถอะไหมช่างมันเถอะทุกคนแหละนั่งอยู่เนี่ยแต่ความเป็นจริงมันทุกข์นะครับใต้คำว่าช่างมันเถอะนั่นแหละเนี่ยแต่เรามันทุกข์เพียงเล็กน้อยไงพออยู่ก็เลยช่างมันเถอะได้เนี่ยพอเอาความเข้าใจตัวนี้มากดข่มไว้ได้เหมือนความโกรธเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่ท่านทุกข์นั่นแหละท่านถึงเข้าใจอย่างนั้นเอาความรู้สึกที่ว่ามันเป็นธรรมชาติมากดข่มไว้โอ้นี่เป็นธรรมชาติของขันธ์อย่างเงี้ยนะสังเกตดูสิทักหน่อยมันก็นำไปสู่ว่ากามราคะก็เป็นธรรมชาติเอาสิถ้าไม่จริงสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าดูนะดูไปดูมาไปดูหนังโป๊นี่ สักแต่ว่ารู้นะสักแต่ว่ากินจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
มันทุกข์ครับมันทุกข์หากท่านยังคิดเรื่องพวกนี้อยู่แสดงว่าท่านทุกข์บุคคลนั้นเรามีคำถามไหมครับไม่มีคำถามเอาลูกยางได้คิมมารยาทเรียบร้อยพอหนังเว้ยโอกาสครับพระอาจารย์ ก็อย่างเครื่องฉายหนังเนี่ย มันจะฉายลงมาที่จอ เราก็ไปอยู่กับอาการต่างๆ ที่คนแสดงในจอฮะแต่นี้ให้เรามาอยู่กับแสงที่ฉายไปก็คือเรามาอยู่กับอาการของจิต ให้เรามาดูตัวลำแสงนี่แล้วสุดท้ายก็ทำลายเครื่องฉายหนังไปเลยขอโอกาสช่วยพระอาจารย์ช่วยขยายความด้วยครับขยายอะไรท่านถามอะไรผมขยายว่าอย่างเราส่วนมากเนี่ยจะไปอยู่กับเรื่องราวในจอหนังเนี่ยไปสุขทุกข์ต่างๆเนี่ยไปอยู่กับมันไม่ได้มาย้อนมาดูอาการของจิตก็คือแสงที่ส่งจากเครื่องฉายหนังไปเนี่ยให้เรามาย้อนมาดูตัวแสงเนี่ยว่าอาการของจิตเป็นยังไงอย่าไปยุ่งกับโกรธหลงต่างๆในจอแล้วสุดท้ายเราก็ไปทำลายเครื่องฉายหนังเลยขอโอกาสพระอาจารย์ช่วยขยายความขยายอะไรท่านพูดจนจบไปแล้วขยายว่าเราควรจะมาดูอาการของจิตยังจะมาบอกผมขยายอีกเนี่ยว่าที่ผมคิดนี่เป็นยังไงบ้างครับผมให้ถามนะท่านจงถามในสิ่งที่ท่านสงสัยก็ผมถามว่าจะทำลายเครื่องฉายหนังยังไงดีครับท่านจะพูดถึงเรื่องอะไรตอนนี้เรื่องของจิตเนี่ยครับว่าเราไปยุ่งกับอาการต่างๆที่เราไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ยเพราะเราไปยุ่งกับเรื่องในหนังเนี่ยในจอที่มันฉายที่เราดูอยู่แต่ให้เราย้อนขึ้นมาว่าอ๋อมันมาจากแสงนี่เรากับเครื่องฉายหนังมันฉายเป็นแสงให้เราดูว่ามันอ๋อเราไปยุ่งกับเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากลำแสงแล้วก็ที่สุดแล้วมันก็มาจากเครื่องฉายหนังแล้วก็ทำลายเครื่องฉายหนังมาเลยไม่ต้องมาแสดงอีกก็จบแล้วนี่ผมจะขยายอะไรอีก ท่านอธิบายในสิ่งที่ท่านเข้าใจมาหมดแล้วนี่ก็ทำลายเครื่องฉายหนังให้มันยังจะให้ผมทำลายอีกก็ท่านอธิบายหมดแล้วนี่ ทำลายไม่ได้ว่ามันชิงปรุงแต่งอย่างเงี้ยครับพระอาจารย์มีใครจะถามผมอีกไหมนู่นให้ครูบาหมอหน่อยขอโอกาสครับพระอาจารย์เวลามีนิวรณ์ห้าเข้ามาในจิตใจนี่มันอยู่กับเรานานไปหน่อยทำยังไงให้มันออกไปเร็วที่สุดเลยด้วยเทคนิคที่ใครๆก็ทำได้อย่างนี้มีไหมครับท่านต้องรู้จักว่านิวรณ์ที่เกิดขึ้นนี้คือนิวรณ์ตัวไหนมันไม่เกิดพร้อมกันนะครับมันเกิดทีละอย่างนิวรณ์เนี่ยมันจะเกิดทีละอย่างมันไม่สามารถเกิดพร้อมกันเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยถ้าความง่วงเกิดนะอย่างเราจะทำอะไรนี่มันง่วงไปหมดนะมันง่วงแน่นอนครับต่อให้ท่านเป็นพระโสดาบันท่านก็ง่วงครับนะท่านง่วงท่านจะเป็นพระสกิทาคามีท่านก็ง่วงครับนะทำไมผมถึงว่าอย่างนี้รู้ไหมพระโสดาบันยังมีนิวรณ์อยู่เหรอมีครับนะพระโมคคัลลานะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน
นะพระพุทธเจ้ายังสอนวิธีแก้ความง่วงอยู่เลยนะพระโมคคัลลานะนี่ไปถามพระพุทธองค์ว่าต้องทำอย่างไรกับความง่วงต้องแก้ไขยังไงกับความง่วงพระพุทธเจ้าค่ะนะท่านก็ให้อุบายมากมายนะไปล้างหน้าสิเธอไปล้างหน้าสินะเธอเพ่งแสงสว่างสินะเธอลุกเดินไปเดินมาสินะเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนอันดับแรกถ้าความง่วงเกิดนะครับหนึ่งถ้าท่านอยู่ในกุฏิอยู่ในที่นอนท่านจงลุกออกจากที่นอนซะลุกออกมาเพราะธรรมชาติของที่นอนเนี่ยมันมีพลังงานที่เป็นพลังงานคือความรู้สึกมันจะชักจูงให้เรานอนสังเกตเลยใครทำสมาธิบนที่นอนนี่ที่ไหนที่มันเคยทำอย่างไรมันจะชักจูงไปสู่ความรู้สึกแบบนั้นมันบอกว่านอนได้ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราง่วงมากกว่าเป็นปกติถ้าท่านไปนั่งอยู่ในป่าในเขามันจะไม่ค่อยง่วงนะครับท่านสังเกตดูนะถ้าง่วงปุ๊บก็ต้องออกจากที่นอนก่อนถ้าออกจากที่นอนยังง่วงอยู่ไปล้างหน้าถ้าล้างหน้าแล้วก็ยังไม่สดชื่นแป๊บเดียวก็ยังง่วงอยู่นะเดินเปิดไฟให้สว่างเพ่งแสงนะถ้าทำแล้วยังง่วงอยู่นะแล้วก็ต้องหาอุบายนะผ่อนอาหารนะบางทีความง่วงนั้นมาจากร่างกายที่บริบูรณ์จนเกินไปต้องผ่อนอาหารนะผ่อนอาหารนี่ช่วยลดนิวรณ์ได้บ้างบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะเราต้องเรียนรู้เองนะบางคนนี่ยิ่งอดอาหารยิ่งง่วงก็มีนะครับท่านอย่าเข้าใจว่าอดอาหารแล้วจะหายง่วงนะครับบางคนยิ่งอดยิ่งง่วงก็มีมันไม่เหมือนกันท่านต้องเรียนรู้ตัวนี้จากตัวเองนะตัวผมเองเนี่ยใช้พริกอุบายผมเนี่ยใช้พริกฉันข้าวเนี่ยผมจะห่อพริกกลับไปด้วยพริกขึ้นไปเนี่ยพอผมกัดแล้วปากมันแสบมันร้อนมันไม่ง่วงพอได้นะช่วยได้หน่อยหนึ่งแต่ถ้ามันง่วงมากๆสู้แล้วเราสู้ไม่ไหวแล้วนะนอนแต่ในการนอนนั้นท่านจงตั้งใจให้มั่นคำว่าตั้งสัจจะอธิษฐานคือตั้งใจมั่นไม่ใช่ขอตั้งใจว่าเราจะนอนเพียงแค่ตื่นเดียวหากการรู้สึกตัวของเราตื่นขึ้นเราจะไม่นอนอีกและเราจะนอนไม่เกินเวลาเท่านี้ท่านจงตั้งใจมั่นการตั้งใจมั่นของจิตนี่แหละจะนำไปสู่พอถึงใกล้เวลาพวกมันจะตื่นนะความตั้งใจตัวนี้มันรู้พอตื่นมาท่านก็จับลมนะลองเปลี่ยนลมบ้างเวลามันง่วงท่านเปลี่ยนลมท่านอย่าใช้ลมปกติยืดตัวให้ตรงขึ้นมาเปลี่ยนลมนะถ้าลมยาวลมปกติมันเคยง่วงท่านจงเปลี่ยนเป็นลมสั้นหายใจเข้าหายใจออกเร็วๆเนี่ยเรียนรู้เปลี่ยนลมทีนี้นะเปลี่ยนกิริยาภายนอกไม่พอต้องมาเปลี่ยนลมเปลี่ยนกิริยาของลมหายใจด้วยนะศึกษาอย่างนี้นี่คือนิวรณ์หรือความง่วงวิธีต่อสู้และแก้ไขนะมันก็มีนิวรณ์หลายอย่างทั้งความหิวอย่างเงี้ยนะทั้งความคิดความกังวลความสงสัยสารพัดอย่างนะท่านต้องมีอุบายในการแก้มันอย่างความหิวอย่างเงี้ยท่านก็มีอุบายในการแก้มันสำหรับผมนี่ผมอดอาหารได้หลายวันแต่ผมอดนอนไม่ได้มากผมเคยอดนอนเต็มที่5 วันสุดของผมแล้วคือ5 วันนะแต่ผมอดนอนและอดอาหารไปพร้อมกันด้วยนะอดนอนกับอดอาหารพร้อมๆกันตาผมนี่ลายไปหมดเลยผมเห็นคนนี่เหมือนคนแยกร่างได้ภาพมันเคลื่อนขาไม่มีเรี่ยวแรงมือไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนคนเป็นโรคเบาหวานเหมือนคนเป็นโรคเป็นไข้เลือดออกที่ไม่มีแรงนะ
ขานี่หมดเรี่ยวแรง มือหมดเรี่ยวแรง ตาลาย ผมจะตากผ้าจีวรเนี่ยซักผ้าจะตากเนี่ยผมมองไม่เห็นราวผ้าเลยผมเห็นแค่ราวมันอยู่ตรงเนี้ยผมก็ตากมันไม่โดนแต่ราวผ้าอยู่นู่น ตามันลายนะมันแยกร่างได้นะผมอดถึงขนาดนั้นนะครับผมลองดูนะในการอดก็จะมีความคิดมากมายนะอดนอนเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้มันจะคิดไปละเห็นไหมจริงๆคำในภายใต้ความคิดมันมีความทุกข์ที่มันทุกข์มันจึงคิดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ทรมานกายทั้งที่มันก็รู้อยู่ว่าเราทรมานกายนี้ไม่ได้ทรมานเพื่อหวังอะไรแต่ทรมานเพื่อเรียนรู้ใจมันรู้อยู่แล้วแต่มันก็พยายามที่จะหาอุบายคิดต่างๆเห็นไหมมันก็นำมาสู่นิวรณ์อีกตัวหนึ่งคือความสงสัยนะความคิดนิวรณ์ตัวไหนเกิดท่านต้องแก้มันหาอุบายต่างๆสู้เพียรพยายามอดทนสู้นะจนจิตนี้เป็นสมาธิจิตที่เป็นสมาธิเพราะนิวรณ์มันหมดนะหากมีนิวรณ์อยู่ไม่มีทางเป็นสมาธิครับนะไม่มีทางจิตเป็นสมาธิเพราะนิวรณ์หมดลงดับลงคือนิวรณ์เนี่ยกับสมาธินี่เป็นอริเป็นข้าศึกกันประหนึ่งแสงสว่างกับความมืดประหนึ่งแสงสว่างกับความมืดมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เลยสองสิ่งนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ความมืดกับแสงเนี่ยนิวรณ์กับสมาธิก็เช่นกันถ้าจิตเป็นสมาธินิวรณ์ไม่มีคำว่าไม่มีถึงขนาดไหนครับนะยกตัวอย่างเช่นท่านหลับท่านก็รู้ว่าท่านหลับท่านฝันก็รู้ว่าฝันอยู่นะเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมสักครั้งหนึ่งนะคนที่ฝึกสมาธิจนจิตเป็นสมาธิขึ้นมาบ้างท่านจะรู้เลยว่าตัวเองนี่หลับเหมือนไม่ได้หลับแต่มันหลับนะร่างกายนี่หลับแต่รู้ชัดว่ากำลังหลับอยู่เคยเป็นไหมมันต้องมีใครเคยเป็นบ้างแหละเนี่ยมันถึงขั้นนี้เลยที่เรียกว่ามันไม่หลับไม่นอนกันแต่หลับร่างกายเนี่ยหลับฝันด้วยนะหลับโกนด้วยแต่รู้หมดเหมือนเรากำหนดรู้ลมเหมือนเราอย่างเงี้ยเหมือนเรารู้ลมเข้าลมออกเหมือนเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยอากัปกิริยาแห่งการหลับจิตที่มันตื่นขึ้นมันก็รู้อย่างนั้นเช่นกันนะบางคนนี่เป็นสมาธิขึ้นมาจะรู้อย่างนี้ได้แต่พอจิตไม่มีสมาธิก็จะกลับไปเหมือนอีหลอบเดิมกลับเข้าไปสู่ร่องเดิมคือหลับก็หลับไปเลยแล้วคิดดูถ้ามันตื่นอยู่ตลอดล่ะนี่คือวิธีแก้ท่านลองพิจารณาดูนะครับลองทวนดูท่านลองเห็นว่าท่านเป็นอะไรความขี้เกียจอย่างเงี้ยเป็นนิวรณ์นะครับแก้ด้วยความขยันครับแก้ด้วยความมีสัจจะความเกียจค้านแพ้สัจจะนะครับคือแพ้จิตใจที่ตั้งมั่นนะเราตั้งใจว่าเราจะทำสิ่งนี้ต่อให้ง่วงเหงาหาวนอนขี้เกียจแค่ไหนเราก็ฟื้นทำนะเขาเรียกว่าเปลี่ยนนิสัยเนี่ยแหละวิธีแก้สัจจะนะผู้มีสัจจะเนี่ยจะเป็นผู้สร้างเหตุพิเศษท่านจงจำไว้ว่าเหตุพิเศษจะเกิดขึ้นเพราะมีสัจจะจะไม่เกิดกับคนหล่อๆแหละถ้าท่านหล่อๆแหละเนี่ยทำไปวันๆไปเอาได้แค่ไหนก็เอาอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุน้อยต่างจากผู้ที่สร้างเหตุพิเศษคือผู้มีสัจจะเมื่อตั้งใจปักลงไปในที่ใดว่าเอาละวันนี้เราจะไม่หลับไม่นอนนี่เราจะปฏิบัติบูชานะ
อให้ท่านง่วงแค่ไหนท่านก็จะฟื้นเห็นไหมว่ามันเพิ่มอินทรีย์คือความเพียรความอดทนนะมีความเพียรความอดทนมีสติปัญญามีศรัทธาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นการสะสมอินทรีย์เป็นในตัวนะการพยายามฝืนใจตนเองนั่นแหละคือการเพิ่มกำลังของจิตใจในวิธีแก้นะพอทำมากเข้าเป็นนิสัยทีนี้กลายเป็นนิสัยถ้าไม่ได้ทำจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันขาดสิ่งใดไปสิ่งใดมันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปถ้าไม่ได้ทำแต่ว่าจิตมันมั่นคงตั้งมั่นมีอีกไหมมีคำถามอีกไหมคำถามจากทางบ้านครับ คุณณัฐพงศ์จากสุแก้วทำอย่างไรความโกรธมันจะเบาบางลง และคำสาปแช่งเป็นจริงได้หรือครับ ความโกรธเกิดขึ้นเพราะความกลัวความโกรธความอิจฉาริษยานำไปสู่ความโกรธความกลัวเขาชนะกลัวเขาได้ดีกว่านำไปสู่ความโกรธเกิดจากความไม่พอใจการเอาชนะความโกรธคือผู้ที่ฝึกยินดีฝึกยินดีกับผู้อื่นฝึกเมตตาผู้อื่นรู้จักยินดีการยินดีนั่นคือการฝึกเมตตาเพราะความยินดีนำไปสู่ความเมตตาความเมตตาความยินดีมันเป็นเหมือนสิ่งเดียวกันฝึกใจให้มันรู้สึกยินดีกับผู้อื่นบ้างนะใจนะเมตตาผู้อื่นบ้างเห็นว่าความโกรธนั้นมันอยู่กับเราไหมมันเป็นของเราจริงไหมนะถ้าความโกรธนี่เราเป็นเจ้าของมันจริงเราต้องควบคุมมันได้นะเปลี่ยนจากที่มันโกรธกลับมาดูความโกรธจะเป็นธรรมนะเมื่อใดก็ตามเรารู้ความโกรธจะกลายเป็นธรรมะจะไม่มีผลกับจิตใจเราแต่เราจะเรียนรู้จากความโกรธนั้นนะมึงโกรธสิมึงโกรธไปถึงไหนแบบนี้การเรียนรู้เห็นไหมเอาหายสิไหนล่ะว่าความโกรธเป็นของเราหายทำไมเราควบคุมไม่ได้นะบอกมันหายมันก็ไม่หายบางทีไม่ให้มันหายมันก็หายมึงอย่าหายไปนะความโกรธมันก็หายจริงไหมเนี่ยคนที่เห็นอย่างนี้ก็โอ้มันไม่ใช่ไม่มั่นคงนี่หว่าเห็นไหมเนี่ยวิธีเรียนรู้จากความโกรธความไม่พอใจคำสาปแช่งเป็นผลจริงไหมหนึ่งพูดในกรณีของผู้สาปแช่งคนที่สาปแช่งเป็นผลแน่นอนแต่เป็นผลกับใจของผู้สาปแช่งวันหนึ่งเราด่าเขาเพราะเราทุกข์เราโกรธเขาเพราะใจเราเล่าร้อนเราสาปแช่งเขาก็เพราะใจเราทุกข์ใจเรามันเล่าร้อนนี่เรียกว่าผลเหมือนไฟไหม้เราอยู่คำสาปแช่งจึงมีผลกับผู้สาปแช่งถามว่ามีผลกับผู้ถูกสาปไหมหากผู้ถูกสาปมีความเชื่อว่าคำสาปแช่งนี้เป็นจริงคำสาปแช่งนี้จะมีผลเพราะความเชื่อจะนำไปสู่การกระทำนำไปสู่ความกลัวเมื่อเขาเชื่อว่ามีคำสาปแช่งนั้นจึงมีแต่คำสาปแช่งนี้จะไม่มีผลสำหรับผู้ที่มีสติและปัญญาผู้มีสติปัญญาคำสาปแช่งจะไม่มีผล
ราะหยุดอากัปกิริยาการปรุงแต่งทั้งปวงได้นะรู้ชัดว่ากรรมเป็นของตนไม่มีใครดลบันดาลกรรมให้ผู้อื่นได้นะพระพุทธเจ้าไม่สามารถมอบมรรคผลนิพพานให้ผู้อื่นได้ฉันใดคำสาปแช่งนะหรือกุศลหรือบุญต่างๆก็ไม่สามารถมอบให้กันได้ฉันนั้นนะพระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้ชี้หนทางหรือบอกหนทางในการที่จะปฏิบัติเข้าไปสู่มรรคผลนิพพานนั้นนี่คือผู้ที่มีสติและปัญญาจะเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ได้มีผลเลยคำสาปแช่งนี้นะเข้าใจไหมแต่สำหรับผู้ที่เชื่อว่าคำสาปแช่งมีผลเขาย่อมได้รับผลในคำสาปแช่งนั้นเพราะอะไรเพราะเขากลัวนะเหมือนคนเชื่อว่ามีของเข้าของก็เข้าเขาจริงๆนะตัวผมนี่เคยเห็นคนไปรดน้ำมนต์ไปถอนของนะวัดของหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นวัดที่ทำพิธีเหล่านี้รดน้ำมนต์ถอนของไล่ผีตัวผมไปกราบองค์หลวงปู่ผมก็ได้ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่ไล่ผีมาเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยหลวงปู่เคยเห็นผีไหมผมถามท่านก็ตอบว่าไม่รู้มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียไม่รู้เลยว่าเป็นชายเป็นหญิงตัวขนาดไหนก็ไม่รู้นะถ้าตอบเป็นภาษาไทยแต่ท่านตอบเป็นภาษาอีสานอ้าวในเมื่อหลวงปู่ไม่รู้หลวงปู่ทำไมผมถามกลับไปไงท่านก็ตอบว่าเขาอยากให้ทำเหมือนเราทำแล้วมันสบายใจนะผมก็เลยจริงๆแล้วมันเป็นการแก้ความเชื่อของคนเท่านั้นเองท่านเป็นหมอรักษาจิตอุบายในการรักษาจิตไม่เป็นหลักของจิตวิทยาเป็นจิตวิทยานะในเมื่อเขาเชื่อว่าของเข้าเขาท่านก็จำเป็นต้องทำให้เขาเชื่อว่าของออกเช่นกันนะส่วนคนที่บอกว่าพวกนั้นเป็นพระอารัชชีนะเป็นพระที่หากินเราต้องแยกไปนะเพราะว่าท่านไม่ได้หากินกับสิ่งนี้ท่านไม่ได้ทำแล้วเอาปัจจัยเอาอะไรมาไม่เลยไม่ได้สนใจเลยผมก็เห็นเลยว่าที่ท่านทำนั้นท่านไม่ได้หากินท่านไม่เคยเรียกทรัพย์สินเงินทองไม่เคยนะไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดนะเพราะฉะนั้นการว่าทำเพื่อหากินเลี้ยงชีพไม่ใช่นะตัดข้อนี้ไปนี่แยกเป็นบุคคลนะแยกเป็นตัวบุคคลนะอันนี้พูดถึงองค์หลวงปู่ที่ผมรู้จักเท่านั้นเองนะส่วนคนอื่นผมไม่รู้นะทำไมผมถึงบอกว่าท่านเป็นพระรักษาจิตรักษาความเชื่อก็ในเมื่อเขาเชื่อว่าของเข้าท่านจึงทำให้เขาเชื่อว่าของออกเช่นกันเขาที่เขามาหาเนี่ยคือเขามีความเชื่อว่าของเหล่านี้เข้าเขาแล้วผีเข้าเขาของเข้าเขาพอเกิดอาการเจ็บป่วยภายในเขาจะคิดว่าถูกของเท่านั้นเขาจะไม่คิดไปอย่างอื่นเลยเขาจะคิดว่าของเข้าเขาโดนของแล้วเจ็บท้องปวดท้องเนี่ยนะยิ่งไปตรวจแล้วไม่เจอดิยิ่งหนักเลยนะเขาไม่ได้คิดว่าเป็นสภาวะอะไรทั้งนั้นอย่างพวกเราเป็นนักภาวนาเห็นไหมพอปวดหัวก็ว่าเป็นสภาวะพอปวดท้องก็เป็นสภาวะพอเป็นตุ่มเป็นแผลเป็นอะไรก็บอกว่าเกิดจากสภาวะนี่ก็เกิดจากความเชื่อของเราท่านที่อาศัยการปฏิบัติเรียกว่าสภาวะไม่ต่างจากพวกที่เชื่อว่าของเข้าหรอกไม่ต่างกันแต่เหตุแห่งความเชื่อนั้นคนละอย่างอันนี้เชื่อว่าเกิดจากสภาวะการปฏิบัติธรรมแต่ของเขาน่ะเกิดจากความเชื่อว่าของเข้าไม่ต่างกันเลยมันเกิดที่กายเหมือนกันเกิดเป็นเวทนาเหมือนกันทีนี้ท่านก็ลดน้ำมนต์ให้กินน้ำมนต์กินจนอ้วกออกมาพอกินคนมันกินน้ำเข้าไปเยอะๆท่านดูสิน้ำในเย็นน่ะลดเข้าไปมันก็สั่น
อาการก็สั่นไอ้คนเห็นนั่งดูก็หูยสั่นนะเหมือนโดนของเห็นไหมมันหนาวนะมันหนาวนะพอกินน้ำเข้าไปเยอะอ้วกทีนี้อ้วกออกมาปุ๊บพอมันอ้วกออกมา ความรู้สึกก็บอกว่าของออกนะความเชื่อมันเปลี่ยนเลยนะโอ้มันอ้วกออกมาแล้วท่านก็บอกเนี่ยออกมาหมดแล้วพวกเนี้ยถอนออกมาหมดแล้วนะทีนี้นะท่านก็ให้เกราะป้องกันท่านให้เกราะป้องกันเข้าไปว่าต้องเป็นผู้มีศีลปฏิบัติมีศีลเป็นผู้มีศีลห้าเป็นเกราะคุ้มครองใจชวนคนเข้าไปสู่คุณงามความดีต่อแบบนี้ผมไม่เคยเห็นเป็นพระอรัชชีนะครับผมกลับมองเห็นว่าพระแบบนี้นะนี่แหละคือพระเพราะเขานำเขาไปสู่ศีลสู่ธรรมได้บอกว่าถ้ามึงทำผิดศีลเมื่อไหร่มึงจะเป็นอีกกูจะไม่ช่วยมึงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรียกว่าทำลายอุปทานในความเชื่อได้เปลี่ยนความเชื่อคนเป็นจิตวิทยานะในเมื่อเขาเชื่อว่าของเข้าทำให้เขาเชื่อว่าของออก ไม่ได้มีผลจากสิ่งอะไรเลยเป็นความเชื่อล้วนๆใครเชื่อยังไงย่อมรับผลอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มาดูลมล่ะไม่ได้ปฏิบัติภาวนาไม่ได้ฝึกอานาปาล่ะนะพอเกิดเหตุการณ์ปวดหัวโดนของปวดท้องโดนของผื่นขึ้นเต็มตัวโดนของนะพอมาปฏิบัติล่ะสภาวะเหมือนไหมเหมือนกันไหมเนี่ยท่านเข้าใจสิ่งที่ผมพูดไหมเนี่ยคนไม่เคยปฏิบัติล่ะโอ้ยพวกนั้นมันบ้านี่ตัวเองไม่เคยปฏิบัติเนี่ยทุกอย่างมันเป็นความเชื่อทั้งนั้นแหละครับเชื่ออย่างไรย่อมเป็นอย่างนั้นรับผลอย่างนั้นคนที่มีสติมีปัญญาพ้นออกจากความเชื่อเป็นอยู่ด้วยความจริงคำสาปแช่งจึงไม่มีผลกับคนเหล่านั้นคุณปัชรานะครับเรียนถามว่าความว่างกับการปล่อยวางเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ครับว่างในความรู้สึกเป็นการปรุงแต่งเหมือนเรานั่งปฏิบัติภาวนาแล้วรู้สึกว่าจิตนี้ล่องลอยในความว่างอยู่ในอวกาศสร้างความรู้สึกว่างๆขึ้นนั่นเรียกว่าปรุงแต่งเป็นการคิดว่าว่างคิดว่าว่างแต่ไม่ได้ว่างจากความคิดการปล่อยวางหรือเรียกว่าอุเบกขาจึงเรียกว่าความว่างที่แท้จริงว่างทั้งที่มีอยู่ผมยกตัวอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยเข้าใจว่าเหนือสมมุติอันนี้จะเกิดขึ้นบ่อยกับนักปฏิบัติภาวนาว่าตัวเองนี้พ้นสมมุติแล้วไม่มีสมมุติแล้วอยู่เหนือสมมุติแล้วจะปล่อยใจตัวเองทำตามอำเภอใจทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้เลยเคยเป็นระเบียบก็ไม่เป็นระเบียบเคยเป็นวินัยก็ไม่เป็นวินัยเพราะหลงความเข้าใจว่าเหนือสมมุติแต่จริงๆคืออะไรรู้ไหมคำว่าเหนือสมมุติที่แท้จริงคือแม้แต่ความลำบากก็อยู่ได้ด้วยความไม่เคืองใจแม้แต่ความสบายเนี่ยก็อยู่ได้ด้วยความไม่เคืองใจอยู่ได้ทั้งร้อนทั้งเย็น
ที่มันเหนือเฉพาะมันคิดว่ามันเหนือ พอมีเพื่อนมาเดินอยู่ข้างหน้า เพื่อนไม่ยกมือไหว้นะก็รู้สึกไม่พอใจมันเหนือสมมุติตรงไหนนะในใจของผู้นั้นจะรู้ดีที่สุด ผู้ที่เข้าใจว่าตนเองเหนือสมมุตินะมันไม่ใช่อุเบกขาอุเบกขาที่แท้จริงคือเป็นอยู่โดยหลักธรรมได้โดยไม่เคืองใจเป็นอยู่ตามสมมุติความเป็นพระเป็นอยู่อย่างไรจงเป็นอยู่ตามความสมมุติของพระแบบนั้นโดยไม่ขุ่นเคืองใจความเป็นอยู่ของฆราวาสญาติโยมเป็นอย่างไรต้องอยู่กับฆราวาสญาติโยมได้โดยไม่ขุ่นเคืองใจไม่ได้สำคัญตนว่าเหนือกว่าเสมอกันหรือต่ำกว่าไม่มีความรู้สึกที่ว่าเราต่ำกว่าเขาเราเสมอเขาเราเหนือเขาไม่มีเพราะเราไม่มีเขาจึงไม่มีนี่เรียกว่าความเป็นอุเบกขาหรือการปล่อยวางการปล่อยวางจะไม่ต้องพยายามสิ่งใดหากท่านยังมีความพยายามปล่อยวางสิ่งนั้นอยู่มันเป็นเพียงแค่ความอดทนความเข้าใจที่แท้จริงไม่ต้องพยายามท่านจะไม่มีความพยายามเรียกว่าสิ้นเจตนานะท่านจะไม่มีเจตนาในการพยายามปล่อยวางมันแต่ท่านจะเป็นอยู่กับมันได้โดยไม่มีความต่อต้านกันแล้วกันนะใจเราเท่านั้นที่จะรู้นะสิ่งอื่นไม่มีทางรู้ได้นะมันต้องไม่ต่อต้านและไม่ต้องพยายามด้วยหากยังพยายามอยู่มันประกอบไปด้วยความอดทนอยู่นะแสดงว่าเราไม่ได้ยอมรับอย่างแท้จริงเราพยายามยอมรับอย่างนั้นจึงไม่เรียกว่าอุเบกขาจึงไม่เรียกว่าความว่างความเป็นกลางไม่เรียกไม่ได้แต่พยายามมีความพยายามทำความเข้าใจสิ่งนั้นนะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดไหมเนี่ย ชีวิตมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับสำหรับผมนะเมื่อไรก็ตามจิตใจถูกยกระดับออกนอกถูกนอกผิดได้นอกเหตุนอกผลได้ชีวิตเราจะไม่ยากเลยครับบุคคลใดที่หลงอยู่ในถูกในผิดอยู่ในเหตุในผลอยู่ชีวิตท่านจะอยู่ยากมากท่านจะชี้ผิดชี้ถูกในหลักพระวินัยท่านจะมีเขามีเราแต่เมื่อใดท่านมองข้ามเหตุผลมองข้ามถูกข้ามผิดไปมองเอาประโยชน์ของความผิดของความถูกมองเอาประโยชน์จากสิ่งรอบข้างทั้งหมดแม้แต่ทุกข์ภายในใจก็มองเอาประโยชน์ได้แม้แต่สุขภายในใจก็มองเอาประโยชน์ได้สิ่งใดที่เกิดขึ้นจิตรับรู้สามารถมองเอาประโยชน์ได้ไม่ได้มองเอาถูกเอาผิดนะครับแต่มองเอาประโยชน์ได้ผมบอกเลยว่าชีวิตจะไม่วุ่นวายเลยท่านจะไม่ไปชี้ถูกชี้ผิดใครนะคำว่าตัวบุคคลก็จะไม่ปรากฏในนั้นเพราะท่านไม่มีใครไปชี้ถูกชี้ผิดเขาและเราไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดใครนะคนนั้นจะทำผิดเราก็มองหาประโยชน์คนนี้จะทำถูกเราก็มองหาประโยชน์ทุกอย่างเป็นประโยชน์ต่อจิตใจนะใครที่จมอยู่ในถูกในผิดท่านจะวุ่นวายและเพื่อนก็จะไม่คบเชื่อไหมนะท่านสังเกตดูเถอะบางคนนี่สำคัญตนว่าตนเองนี่ถูกต้องดีเราทำถูกต้องเราทำดีแล้วแต่ไม่มีเพื่อนคบเลยทำไมก็เพราะว่าเอาถูกต้องเอาดีเนี่ยไปข่มเขาไปตัดสินเขาใครมันจะอยากอยู่ใกล้จริงไหมคนที่มีเพื่อนเยอะคืออะไรคนที่มองข้ามถูกข้ามผิดได้เพื่อนมันผิดก็มองข้ามได้
ไม่ได้เอาความถูกต้องเป็นที่ตั้ง แต่เอาความเป็นมิตรเป็นที่ตั้ง แล้วคอยอบรมสอนกันเพื่อน อันนี้เราว่ามันไม่งามนะมันไม่งาม ถ้าเพื่อนสองคนนี้ไม่มีอคติต่อกันมันจะคุยกันได้นะเพื่อนเห็นว่ายังไงว่ามันงามไหมเพื่อนชอบไหมแบบนี้เนี่ยเราเปลี่ยนกันไหมเราเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติไหมเราเปลี่ยนนิสัยกันไหมเนี่ยกัลยาณมิตรแต่มันมีกี่คนที่เป็นอย่างเงี้ยทำไมต้องทำอย่างนั้น และส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าบอกกันนะเพราะกลัวผิดใจกันนะแล้วค่อยไปใส่กันรับหลังนู่นยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้นะเห็นไหมเพราะใจเรามันทุกข์ไงจะสอนใครก็สอนไม่ได้หรอกใจมันทุกข์อยู่สอนด้วยอคติกัลยาณมิตรนี่จึงไม่ปรากฏเลยเพื่อนนี่สำคัญมากครับนะเราต้องทำตนให้เป็นสมกับเป็นครอบครัวกันจริงๆนะอย่างน้อยนะสร้างประโยชน์ให้กันไม่ได้อย่าสร้างตัวให้กันนะท่านอย่าเอาถูกต้องเป็นที่ตั้งนะครับท่านจะไม่มีเพื่อนนะครับท่านจงเอามิตรเป็นที่ตั้งถึงเขาจะทำผิดเขายังเป็นมิตรกับเรายังมีโอกาสสอนความถูกต้องให้เขาถ้ามีคนมีอคติต่อกันเมื่อไหร่มันฟังกันไม่ได้นะครับเพื่อนใกล้ๆนั่นแหละจะสอนกันได้ดีที่สุดนะแต่สำหรับผู้ที่มีหลักใจแล้วนะมีหลักของใจแล้วนี่ไม่ได้สอนกันนะครับเขาจะเพี้ยนของเขาไปเองพวกนี้จะใจกว้างพวกที่มีหลักของใจนี่ใจจะกว้างมากนะเขาจะรองรับผู้อื่นได้เยอะเขาจะรองรับผู้ที่ทำความผิดได้นะเขาจะไม่รังเกียจคนที่ทำความผิดเขาจะให้โอกาสคนอื่นเสมอประหนึ่งพ่อแม่ที่รู้ว่าลูกทำผิดก็คอยอบรมสอนลูกไม่ทิ้งลูกนะนี่คือนิสัยของคนที่ใจกว้างคนที่จะเป็นผู้นำคนได้นะพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยในวันใดวันหนึ่งโดยเฉพาะพระหนุ่มๆเนี่ยนะที่จะเป็นกำลังหลักของพระศาสนาในอนาคตต่อไปเนี่ยนะท่านต้องจำไว้ว่าใจท่านต้องกว้างในวันใดวันหนึ่งท่านเป็นครูบาอาจารย์คนขึ้นมานะท่านจะเอาถูกเอาผิดไปชี้เขาไม่ได้บอกถูกบอกผิดได้แต่ท่านอย่าเอาถูกเอาผิดไปทำลายกันแล้วกันท่านดงใจกว้างประหนึ่งผู้เป็นพ่อแม่ที่รู้ว่าลูกทำผิดแล้วคอยอบรมลูกด้วยใจที่เมตตาไม่ใช่เป็นไล่ลูกหนีนะไม่ใช่ทำลายลูกนะนี่แหละเรียกว่ากัลยาณมิตรนะท่านอย่าเอาสิ่งที่ท่านเชื่อว่าถูกไปยัดเยียดให้ผู้อื่นจงชี้นำเขาในสิ่งที่ถูกแต่ไม่ได้ยัดเยียดนะชี้นำชี้นำเขาแต่ไม่ได้ยัดเยียดให้เขาเราไม่ชอบอะไรอย่าไปทำกับเขาอย่างนั้นถูกไหมเราไม่ชอบเราอยากให้เพื่อนเคารพเราก็เคารพเพื่อนง่ายๆนะเราอยากแต่ให้คนอื่นเคารพเราแต่เราไม่เคารพคนอื่นนะมันง่ายมากเลยอยากให้ใครไหว้ท่านก็ไหว้เขาท่านเชื่อไหมท่านอยากให้ใครไหว้ท่านยกมือไหว้เขาจะยกมือไหว้เราตอบง่ายมากเลยท่านอยากให้ใครพูดด้วยความเป็นมิตรกับเราก็ให้ความเป็นมิตรกับเขาจะพูดด้วยความเป็นมิตรตอบนะมันจะเข้ากันด้วยธาตุครับหากท่านให้ไปแล้วเขาไม่รับความเป็นมิตรท่านก็อย่าไปคบกันง่ายมากเลยจงเลือกคบแต่ผู้ที่เขาเรียกว่าคบแต่ปราชญ์แต่บัณฑิตไม่คบคนพาลนะเป็นหนึ่งในมงคลไม่คบคนพาลใครที่ท่านคบแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ไม่เกื้อกูลซึ่งกันและกันมีแต่ภัยถ้าเขาอย่าไปคบจงคบแต่บัณฑิตนะวันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วเอาพอ